เตยเชื่อไหมหนูเคยโดนไล่ไปตายบ้ามากทางที่แบบหนูเพิ่งเข้าวงการมาแล้วแบบโอ้โหพูดกันอย่างนี้เลยดิมันแรงมากแต่หนูได้รับคำสอนหนึ่งก็คือเลียแผลตัวเองให้เป็นเพราะสุดท้ายแล้วคือหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูจะมาไล่เราไปตายไม่ได้เฮียวีโก้น้องมีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหนจับ energy หน่อยเย็นเริ่มแล้วเหรอคะเริ่มแล้วเวลคัมสู่เตยยี่ทองนะพี่ถามคำถามแรกก่อนง่ายวันนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะวันนี้สงบค่ะสงบเตรียมอะไรเตรียมใจมาคุยกับพี่เตยวันนี้สงบก่อนที่จะสงบแบบวันนี้มีคลื่นความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมในช่วงวีคที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้ใช้เวลากับตัวเองเป็นมันเหมือนแบบคือชีวิตมันทำงานทุกวันจนเหมือนเราไม่ได้คุยกับตัวเองอะค่ะปกติหนูจะชอบพักผ่อนหรือว่าออกไปทำกิจกรรมซึ่งวีคที่ผ่านมาคือไม่ได้ทำเลยแล้วหนูรู้สึกว่าการที่หนูไม่ได้ใช้เวลาตัวเองอะมันทำให้เวลาที่จะใช้ชีวิตในวันต่อไปอะมันดูแบบยังไงดีอะมันยากอะค่ะเพราะว่าหนูเป็นพวกแบบชอบใช้ energy เยอะๆมันต้องมีวันที่เราต้องไปปล่อยพลังอะค่ะอย่างเช่นแบบทุกวีคเอนที่หนูว่างอะหนูจะชอบไปเล่นกีฬาผจญภัยเช่นอะไรบ้างกีฬาถ้าที่แบบทุกคนจะรู้จักหนูก็คือหนูชอบเล่นเซิร์ฟโอเคหนูชอบเล่นเซิร์ฟมากๆเซิร์ฟที่มีเรือลากบ้านหรือว่าเซิร์ฟทะเลเลยเซิร์ฟทะเลเลยค่ะเซิร์ฟทะเลเลยใช่แล้วหนูไปเล่นที่ไหนอะหนูไปมาทุกที่แล้วค่ะครั้งแรกเนี่ยที่หนูไปเล่นก็คือที่พังงาคือวันนั้นเป็นวันปีใหม่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นวันกลับละแล้วอยู่ดีอ่ะหนูอยากไปเล่นสเก็ตบอร์ดแต่หันไปเห็นคนแบกเซิร์ฟอย่างเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยมันดูน่าเล่นน่ะแล้วหนูก็เลยไปจองซื้อชุดว่ายน้ำตรงนั้นเลยแล้วก็ไปจองแล้วก็เล่นแล้วรู้สึกว่าเล่นแล้วมันชอบมันคลิกอ่ะหลังจากนั้นหนูก็พยายามช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยค่ะพอมันเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ใช่ไหมหนูก็ไปอย่างนั้นน่ะก็คือกลายเป็นเซฟสเปซที่แบบมันฮีลใจก็คือชอบไปพังงามากๆแล้วก็เคยไปเล่นที่ภูเก็ตด้วยแล้วก็ไปเจออุบัติเหตุก็คือเหมือนแบบหนูอ่ะเซฟตัวเองยังไม่ค่อยเก่งตอนนั้นแล้วบังเอิญว่าไปลงตรงจังหวะที่มันเป็นหลุมทรายวนนะคะแล้วเรากระโดดลงทำให้เอ็นข้อขาข้างซ้ายอ่ะฉีกเลิกเล่นไป2 ปีแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ค่ะแบบไม่ท้อเก่งอ่ะแล้วยังยืนได้เลยไหมยืนได้ค่ะยืนได้เลยหรอพี่ยืนไม่ได้พี่นั่งอ่ะจริงเหรอมันเป็นกีฬาที่เหนื่อยมากเลยนะแต่ตอนนั้นพี่เล่นพี่อ้วนกว่านี้มันคือแบบกว่าจะขึ้นจากน้ำอ่ะแล้วกว่าจะทรงตัวจังหวะแบกเซิร์ฟเหนื่อยไหมคะใช่เหนื่อยมากพี่ใช้งองแงพี่ทุกคนจะปล่อยพี่ริมแล้วก็เดินไม่ค่อยแบกเองเท่าไหร่ไม่ได้อ่ะกว่าจะเคลื่อนไหวอ่ะแนะนำไปที่ระยองนะคะระยองก็มีใช่ปะมีค่ะหัวหินก็มีโอเคแล้วก็ประจวบก็มีเซิร์ฟกลางทะเลเหมือนแบบที่เขาเล่นที่ออสเตรเลียใช่ระยองหาดไหนจ๊ะแหลมย่าค่ะแหลมย่าโรงเรียนจะชื่อว่าแหลมย่าเซิร์ฟคลับอุ้ยก็ใกล้ดีนะใกล้ค่ะมันมีเป็นหน้าไหมอ่ะมีค่ะแต่ละภาคก็จะมีฤดูที่แตกต่างกันอย่างหนูอ่ะชอบไปเล่นคือหนูอ่ะ beginner นะคือมันเป็นความชอบที่เรายังไม่ได้แบบว่าเก่งขนาดนั้นแต่ทุกครั้งที่ไปเล่นอ่ะมันจะมีความสุขใช่อย่างเช่นภาคใต้อ่ะหนูก็จะไปตอนสิ้นปีเพราะว่าคลื่นมันเล็กเราจะรอดแต่ว่าล่าสุดหนูไปเล่นที่ระยองมามันเป็นช่วงฤดูพอดีคลื่นก็จะโหดมากแบบหนูก็เพิ่งโดนเซิร์ฟฟาดหน้าไปเฮ้ยเป็นคนร่างกายบอบบางที่เล่นกีฬาหนักอ่ะเซิร์ฟมันเป็นกีฬาหนักใช่กีฬาหนักมันเป็นกีฬาหนักแล้วก็โหดด้วยคือมากสุดก็คือเจ็บถึงขั้นข้อเท้าฉีกไม่ใช่เรื่องแล้ว2 ปีอ๋อ2 ปีค่ะโอเคพี่ขอถามไปจุดที่เราบอกว่าเราทำงานจนเราไม่ได้อยู่กับตัวเองอะแล้วเรารีคอเวอร์ยังไงเพราะว่าพี่ว่าใครที่ทำงานทุกวันถี่ๆอะแล้วพอเราไม่ได้มีช่วงพักจริงๆอะมันเดรน energy อะใช่ค่ะรีคอเวอร์ยังไงหรออย่างหนูก็เหมือนเดิมเลยหาวันและเวลาที่วันนั้นมันเป็นวันที่ energy เราได้ด้วยนะหนูหากิจกรรมทำเลย
ล่าสุดนี่ก็คิดแล้วแพลนแล้วว่าวีคต่อไปจะไปปีนผาจำลองคือหนูใช้วิธีเดิน energy แบบเขาเรียกว่าไงอะ recovery ตัวเองโดยการที่หากิจกรรมที่ทำให้มีความสุขซึ่งหนูต้องปล่อยพลังดูเป็น introvert แต่ว่ามันจะแบบมีพลังอะไรบางอย่างที่เวลาที่หนูไปเล่นกิจกรรมผจญภัยแล้วหนูจะมีความสุขมากๆแต่ถ้าไม่มีจริงๆอะหนูก็จะฟังเพลงก็อ่านหนังสือค่ะหนังสือที่อ่านแนวไหนคะหนังสือที่อ่านจิตวิทยาค่ะจิตวิทยาเหรอใช่แต่ว่าไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้นเน้นไปทางฟังเพลงมากกว่าเพราะว่าชอบฟังความหมายเพลงแล้วก็แบบชอบไปเสิร์ชรีเสิร์ชว่านักร้องคนนี้เขามีอินสปายยังไงลองวิเคราะห์ตัวเองให้พี่เตยฟังดิเมื่อกี้มีมาถามพี่เตยหลังกล้องใช่บอกว่าพี่เป็นไทป์มนุษย์แบบไหนแล้วพี่ตอบไม่ได้เพราะพี่ไม่รู้พี่บอกว่าเป็นนักอนุรักษ์ไอ้ตัวเขียวๆอ่ะทำไมถึงศึกษาอะไรแบบนี้แล้ววิเคราะห์คาแรคเตอร์ตัวเองหน่อยความเป็นมนุษย์ของเราคืออย่างของหนูอ่ะหนูทำกี่ครั้งหนูก็ได้ INFP แล้วถ้าถามว่าทำไมหนูถึงถามพี่เตยยี่ใช่ไหมเพราะว่าหนูใช้วิธีทำความเข้าใจมนุษย์จาก MBTI หนูจะสังเกตว่าคนที่อยู่บ้านเขียวอ่ะเขาจะมีความเป็นศิลปินมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็หนูรู้สึกว่า energy หนูชาร์จกับคนที่อยู่บ้านเขียวเยอะใช่วันนี้แล้วก็บ้านเขียวบ้านเขียวด้วยกันพี่ทำกี่ทีมันก็เป็นไอตัวเนี้ยจำได้แค่ว่าตัวสีเขียวก็เขียนว่านักอนุรักษ์แล้วเวลาดูแล้วจะไทป์ไหนที่มนุษย์สีเขียวอ่ะไม่เข้าหรือ energy ไม่แมทช์อ่ะมันมีตัวไหนที่เราไม่แมทช์หนูยังไม่ค่อยเจอค่ะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะหนูทำงานเป็นนางแบบมาก่อนเข้าวงการใช่ไหมหนูก็เจอแต่คนที่อยู่บ้านเขียวเวลาถามอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะการงานที่เราเจอมันก็จะแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าถ้าแบบเพื่อนหนูรอบตัวก็ยังเป็นบ้านเขียวหนูก็เลยยังไม่ค่อยเจอคนอื่นที่เขาแบบเป็นไทป์อื่นเหมือนรอบตัวเรามันล้อมไปด้วยคนแบบประมาณเนี้ยค่ะแขกรับเชิญพี่แต่ละเทปแบบน่าสนใจมากบางคนมาถามแบบพี่ราศีอะไร เพราะว่าคือมันหลายศาสตร์อ่ะบางคนแบบยูมีนเหรอมีนไอไม่เข้ากับมีนอย่างเงี้ยมันคือแต่ละคนเขามีความเชื่อการศึกษามนุษย์ที่ต่างกันเนาะมันคือความมหัศจรรย์อะโอเคพี่จะถามต่อเมื่อกี้ถามแล้ววันนี้หัวใจเป็นไงบ้างถามคำถามรายการหน่อยแล้ววันนี้คิดว่าหัวใจเราอยู่ในฤดูกาลไหนฤดูฝนอุ๊ยทำไมอะบางวันเศร้าบ้างบางวันมีความสุขที่เศร้าส่วนใหญ่เรื่องอะไรคะเรื่องงานค่ะโอเคมันเพราะอะไรมันบางทีการทำงานของหนูอ่ะคือด้วยความที่หนูเป็นนักแสดงใหม่แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่หนูเจออ่ะมันคือการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดซึ่งบางอย่างอ่ะหนูตั้งตัวไม่ทันแล้วหนูก็ใช้วิธีแบบค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันซึ่งบางอันก็ให้บทเรียนกับหนูเยอะบางอันหนูก็รู้สึกว่าตั้งรับไม่ทันแต่สุดท้ายแล้วเวลาให้หนูเจอความผิดพลาดอ่ะหนูต้องรีบกลับมาให้ไวที่สุดค่ะเข้าใจเลยอะพี่ว่ามันเป็นถ้ามองการทำงานอะมองเป็นสนามแล้วกันแต่ละแมตช์มันไม่เหมือนกันสมมติเราคิดว่าเฮ้ยเราชินกับวงการบันเทิงแล้วจริงๆในเซกชันวงการบันเทิงมันจะมีสนามใหม่อีกเผื่อเอาไปใช้ครั้งหน้าได้เลยค่ะมันจะมีสนามใหม่อีกและสนามนั้นเราจะไม่มีวันชินอะไม่มีวันมันจะเป็นแบบอะไรที่ใหม่แล้วพี่ว่าอะไรที่ใหม่อะถ้าวันนี้ทำให้ใจเต้นแรงภูมิใจได้เลยแปลว่าเรายังมีอะไรให้เรียนรู้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ชีวิตโดยที่เรารู้สึกว่าวันนี้เหมือนเมื่อวานอีกแล้วอะมันเศร้าอะมันเป็นชีวิตที่เศร้าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่จะทำให้เราใจเต้นอีกครั้งพี่ว่าถ้าวันนี้เจอเรื่องใหม่ๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยยากฉันจะผ่านได้ไหมภูมิใจกับมันผ่านได้อย่างเดียวผ่านได้พี่ผ่านมาหมดแล้วพี่ผ่านมาหมดแล้วนับถือเลยค่ะพี่ผ่านหมดแล้วมันโหดมันโหดแล้วเราอยู่กับ voice เอางี้พูดในรูปแบบ voice และ noise ทุกคนในวงการบันเทิง even ไม่ต้องอยู่ในวงการบันเทิงนะจะมี2เสียงคือ voice เสียงที่ฟังแล้วเราปรับปรุงกับ noise เสียงที่ไม่มีประโยชน์มีแค่ความต้องการของคนที่พูดฉันต้องทำให้เธอไหมคำถามถ้ามันไม่ได้พัฒนาชีวิตและระดับจิตวิญญาณพี่ว่า noise ไม่จำเป็นแต่ voice ฟังแล้วพัฒนานั่นคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงเราผิดแล้วแก้ไขใช่มันจะแบบ
ไม่งั้นชีวิตเราจะอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะซึมแล้วเราจะรู้สึกว่าฉันทำอะไรได้บ้างฉันทำถูกหรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้นะสมัยก่อนเวลาที่หนูเจอปัญหาอะไรหรืออาจจะเป็นความยากในงานที่หนูเจออะค่ะแต่ก่อนหนูหลบเลยอะความเป็นตัวเองมันทำให้เราหลบปัญหาทุกอย่างอะแต่พอเหมือนแบบการเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอะมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากใจหนูสู้หรือบางทีเวลาหนูเจออะไรที่กระทบจิตใจอะตอนแรกหนูก็ทำตัวเล็กเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้คือเราจัดการกับมันได้แล้วมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขได้อ่ะเชื่อดีเดี๋ยวอีกหน่อยอยู่อย่างแบบเข้าใจแฮปปี้กว่านี้แล้วก็ทำแบบจิตวิญญาณเรายังอยู่อ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนกลืนกินอ่ะพี่เตือนหนึ่งอย่างแบบเวลาเข้ามาใหม่ๆอ่ะบางทีเราจะกับปัญหาใช่ปะแล้วมันจะทำให้เราเบรกอยู่ๆเราจะรู้สึกว่าตรงนี้มันใช่ที่ของเราไหมถ้ามันได้อยู่แล้วมันคือที่ของเรารักษามันไว้แล้วไปต่อจริงๆนะรักษามันไว้แล้วไปต่ออย่างเดียวไม่ต้องฟังเสียงใครที่มันไม่ทำให้จิตใจเราพัฒนาบางคำพูดมันทำร้ายจิตใจเกินกว่าที่คนจะเข้าใจอ่ะใช่มันเกินไปไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะแต่ว่าแบบดูจากพี่จะดูจาก environment แล้วมิมบอกพี่เองว่าเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วบวกกับเล่นละครเรื่องแรกความยากมันโอ้โหมหาศาลมันพึกอ่ะมันเข้ามาปึบอ่ะโอเคไม่เป็นไรคราวนี้พี่ถามเรื่องนี้หน่อยถามเรื่องก้าวแรกที่ได้เข้ามาเล่นละครตั้งแต่แคสเป็นต้นมาอะไรเงี้ยความตื่นเต้นมันอยู่ที่ไหนแล้วตั้งแต่รู้ว่าได้รู้สึกยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิตั้งแต่รู้ว่าได้คือด้วยความที่หนูย้อนกลับไปเลยตอนที่หนูเป็นนางแบบอ่ะมันมีช่วงที่หนูเป็นมา2 ปีแล้วหนูก็แบบรู้สึกเหมือนไม่อยากทำต่อแล้วเพราะว่ามันเหมือนมันมาสุดในเวของมันแล้วหนูก็เลยเริ่มหาช่องทางแบบทำอะไรเพิ่มดีไหมมีทั้งเคยไปเป็นพนักงานประจำด้วยค่ะแต่ทำได้1 เดือนก็ลาออกแล้วเพราะรู้สึกว่าชีวิตวนลูปไม่ชอบอะไรที่มันแบบเป็นฟรีแลนซ์มากกว่าแล้วหนูก็คิดอีกรอบตอนนั้นที่กำลังจะเป็นจังหวะที่หนูไปสอบแอร์ค่ะโอกาสเข้ามาพอดีหนูก็ไปแคสแล้วดันได้โปรเจกต์ยักษ์ซึ่งยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ไปคุยอะค่ะก็ยังงงๆอยู่ว่าโอกาสนั้นอะเป็นโอกาสของเราจริงๆหรอจนกระทั่งวันเปิดกองคืออย่างแฟนคลับของหนูจะรู้ดีว่าหนูอะเหมือนกระโจนเข้ากองเลยไม่ได้ผ่านการเวิร์กช็อปแต่โชคดีที่เตรียมตัวที่จะไปเรียน acting แล้วแต่ขั้นพื้นฐานมากๆพื้นฐานจนวันที่หนูเข้าไปกองจริงอะหนูตื่นกับทุกอย่างเลยช่วงแรกๆอะค่ะที่เข้ากองอะมันเป็นความรู้สึกที่เป็น3 เดือนที่ทรมานชีวิตมากๆคือหนูไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเอายังไงต่อวันนี้จะทำยังไงให้รอดหนูร้องไห้ทุกวันเข้าไปร้องไห้แล้วก็ยิ้มออกมายิ้มบางทีครู acting เขาแบบประกบหนูตลอดเวลาใช่ไหมเขาก็เห็นเธอมีคราบน้ำตานะแบบตาเธอกล่ำนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะเราจะแก้ไขยังไงเพราะเราไม่เข้าใจเลยแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ได้เสพภาพยนตร์หรือซีรีส์เยอะเพราะว่าคนที่จะเป็นนักแสดงได้อ่ะมันต้องมีเหมือนไลบรารีความรู้สึกเยอะๆแต่หนูไม่สามารถดึงอะไรพวกนั้นออกมาได้เลยชีวิตวันๆหนูอ่ะอยู่กับหนังสือกับเพลงซึ่งการเป็นนักแสดงอ่ะมันคืออะไรใหม่สำหรับหนูมากแล้วมันมีจุดที่ทำให้หนูอ่ะเล่นได้คือมันมีช่วงพักกองไปหนูไปเล่นเซิร์ฟแล้วมันเหมือนแบบมัน discovery ตัวเองอ่ะแล้วมันก็ recovery ตัวเองด้วยมันทำให้หนูกลับไปคิดอะไรหลายๆอย่างแล้วหนูก็กลับมาแล้วก็มีการเรียนเพิ่มด้วยก็ทำให้กลับมาแล้วก็โฟล์ขึ้นค่ะได้รับคำชมมากขึ้นยากสิพี่ว่ามันยากอ่ะมันยากมากพี่เข้าใจมันไม่ใช่ทุกคนจะเป็นนักแสดงได้ใช่มันไม่มีใครมาสอนเราว่าจำบทยังไงโอเคถึงเราจำบทได้แล้วแต่เราก็ไม่รู้วิธีใส่ความรู้สึกลงไปในตัวหนังสือพวกนั้นหรือว่าความ alert ของเรามันยังไม่เท่าคาแรคเตอร์ที่เราได้รับซึ่งหนูอ่ะต้องเหมือนแบบทุกคนอ่ะผู้กำกับเองหรือว่าพาร์ทเนอร์หนูเองอ่ะเขาเห็นทุกอย่างในตัวหนูนะ
แต่หนูดึงออกมาไม่เป็น ม หนูยังติดอยู่กับตัวเองว่าหนูไม่ใช่คนล่าเริง อ่า จนกระทั่งหนูผ่านคาแรคเตอร์นั้นจนถ่ายจบเรื่องอะจริงๆแล้วหนูเป็นคนล่าเริงแต่หนูไม่รู้ตัว ใช่ พี่ว่ามันเวลาเราเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันเหมือนหาแองเกิลในจิตวิญญาณเราอะ ใช่ จริง ค่ะ ๆมนุษย์มันมีหลายแองเกิลให้เลือกได้อะนักแสดงมันแค่หยิบแองเกิลนั้นออกมาทั้งที่บางทีแองเกิลนั้นเราอาจจะนั่งพักอยู่ตลอดเวลาข้างในความเป็นมนุษย์เรามันนั่งพัก เยอะมากๆไม่มีใครไปสะกิดมันวันนี้สะกิดออกมามันก็ มันก็มา มันก็มา ใช่ไหม ใช่ เฮ้ยเอาใจช่วยพี่ว่าไปต่อ อุ๊ยขอบคุณ ทำได้ ค่ะ ทำได้แค่อย่าไปฟิกซ์กับว่าวันนี้ฉันเป็นแบบเนี้ยการที่พูดว่าวันนี้ฉันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เป็นแบบอื่นยากพี่ว่ามันแค่นั้นความฝันต่อมาสำหรับเรา คิดว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราได้เข้าวงการแล้ว next step ความฝันของเราอีเวนต์ไม่ใช่งานในวงการมีความฝันอะไรที่อยากทำบ้างไหม ความฝันถัดมาเหรอคะเอาเป็นความฝันที่ทำให้หนูเข้าวงการกับในเรื่องของอาชีพละกัน ความฝันที่ทำให้หนูเข้าวงการมาเนี่ยเพราะว่าหนูอยากดูแลแม่ ถ้าวันหนึ่งที่หนูทำให้เขาไม่ต้องทำงานได้แล้วเนี่ยถือว่าหนูประสบความสำเร็จแล้วในวงการ แล้วก็ความฝันในอาชีพ ถ้าหากว่าหนูเข้ามาทำงานในวงการแล้ว หนูคิดว่าหนูน่าจะแบบโอเคไปกับมันไหวแล้วหนูอยากเปิดธุรกิจ แต่เป็นธุรกิจที่หนูวาดรูปค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมาเป็นนางแบบอีกเนี่ยหนูคืออาร์ติสต์ที่วาดรูปเป็นคาแรคเตอร์ จริงเหรอไหนขอดูได้ปะ อยู่ใน OpenSea ค่ะ สมัยก่อน OpenSea ใช่ NFT มันดังแล้วแบบช่วงนั้นมันทำเงินได้ หนูก็ทำ แล้วมีคนซื้อไหมข้างในอ่ะ ตอนนั้นหนูเข้ามาในช่วงที่ก็ตลาดมันเลดโอเชียนแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนซื้อ แต่ก็ ว่า มีบ้างใช่ไหม ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูทำเพราะว่าหนูแค่แบบแฮปปี้เฉยไม่ได้หวังว่าจะมีใครซื้ออ พี่เคยถ่ายรูปแล้วลง OpenSea อันหนึ่งพี่จำได้เลยว่าจะมีคนซื้อปะวะลงมั่วๆอะจำได้มีคนซื้อแค่แบบ 0.0 กี่ดอลลาร์ไม่รู้อ่ะดีใจมาก ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจมาก แล้วมันคือเงินที่ไม่ได้เยอะแล้วว่าจำได้พี่ถ่ายจากออนท็อปของโบสถ์อิตาลีอ่ะ ค่ะ แล้วก็ถ่ายลงมาเห็นเป็นคนเดินแบบมุมตีบอ่ะ อืม ซื้อคนเดียวเองนะ มันดีใจเนาะ มันดีใจ มันแบบ อะ มันมีคนซัพพอร์ตงานเรา เอ อะ มันดีใจอ่ะมันแล้วจริงๆ แล้วตอนนี้ OpenSea ก็ยังอยู่ปะยังon account ปะ มันมีอยู่ใน account ค่ะ ชื่อว่า Don't Play with Magic Kid ใช่หนูว่าตอนนี้น่าจะมีคนเล่นอยู่มั้งแต่ว่าคือหนูอะอยู่ทั้งตลาด NFT อะหนูอยู่ทั้ง artist ก็คือวาดรูปกับไปเล่นเกมไอ้ที่แบบไปลงทุนเรื่องเกมอะค่ะ แต่กลายเป็นว่าขาดทุนยับเลย ตอนแรกๆเป็นนางแบบทำงานได้เงินมาเยอะมาก เอาไปลงทุนหมดแล้วเหมือนแบบเจ้าของเกมคือมันก็เหมือนเราไปเป็นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยชิหนีค่ะ ปึ้ง ชิหนีแล้วหนูก็แบบไม่รู้เอาไงต่อ จะทำไงอ่ะเสียไปเยอะเลยไหม เสียว จริงเหรอ เป็นบทเรียนในชีวิต แล้วหนูก็เค คือบทเรียน นี่ด้วยพี่เตยหนูอ่ะก็คือมันเป็นความชอบแหละ อยากเปิด exhibition มีผู้ใหญ่มาให้พื้นที่เราเหมือนเราก็ไปเปิดสรุปปริ้นรูปเสียค่ารูปละ10,000แบบวัสดุเราเลือกอย่างดี เจ๊งไม่มีคนมา เพราะว่าเราไม่ใช่คนมีชื่อเสียงแล้วก็ด้วยความเป็นเด็กอะทำการตลาดไม่เป็นก็เจ๊ง ทำอะไรก็เจ๊ง เปิดใหม่ดีพี่ว่าคนเข้ามานะ เดี๋ยวลองดูค่ะ ลองดูแก้มือ ลองใช้โอกาสเนี้ยแบบถ้าหมดช่วงไหนที่แบบมันน่าจะมีความฝันแทรกอะหมายถึงว่า ช่วงเราทำงานหนักๆกลับมาบ้านเรามีอีกเป้าหมายหนึ่งเพื่อตัวเอง แล้วก็ลองเปิด exhibition ไม่ต้องใหญ่ มันน่าจะฟูลฟิลแก้มือ ใช่ไหมแก้มือดิ เดี๋ยวขอคำปรึกษานะคะ ได้เอกเตอร์ยี่ก็ได้ อุ๊ย ยูวาดรูปเดี๋ยวพี่เขียนคำบรรยาย เลิศโอเคดิวล่วง ได้ หน้า ดิ ค่ะ จริงปะได้ไป เดี๋ยวหนู ปี กลับไปแบบกลับไปวอร์มมือก่อนไม่ได้วาดนาน ลอง แล้ว หาจังหวะที่มันใช่แล้วกัน ค่ะ ชิวๆ เดี๋ ติ ยว ดต่อได้ มันก็ ค่ะ มา ติดต่อ คุณวิตตี้ได้นะคะ แม่นมนะคะนี่เช็คมา ใช่เธอนั่นแหละยังไม่รู้ตัวอีกคุณวิตตี้โอเคต่อ
ความเจ็บปวดพี่ขอถามเรื่องเลเยอร์ความเจ็บปวดบ้างความเจ็บปวดของพาร์ทนักแสดงแล้วกันที่เราสัมผัสได้ในตัวเราอ่ะคือพี่ว่าในหนึ่งในการทำงานอ่ะงานมันมีทั้งแง่ดีและแง่ที่ทำให้เราเจ็บปวดแล้วกันอยากรู้ว่าสำหรับเราพอเราได้เป็นนักแสดงแล้วว่าความเจ็บปวดที่เราได้เจอคืออะไรสำหรับการเป็นนักแสดงเอาในแง่ที่เราเป็นบุคคลสาธารณะคนหนึ่งได้ไหมคะได้เลยพอการเป็นนักแสดงสำหรับหนูแล้วอะหนูเหมือนต้องทำให้ตัวเองคือจริงๆแล้วเราก็คือบุคคลสาธารณะคนหนึ่งซึ่งบางอย่างอะเราอาจจะไม่รู้แล้วเราทำลงไปหรือบางอย่างเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มีปัญหาโถมเข้ามาหาเราความเจ็บปวดของหนูคือการที่เราพูดออกไปไม่ได้มันมีหลายความเจ็บปวดที่เราต้องเก็บไว้คนเดียวมันเป็นแผลลึกๆเลยซึ่งเราต้องแก้ไขแผลนั้นด้วยตัวเองคือหนูอะพยายามแล้วที่จะปล่อยวางแต่บางเรื่องอะมันคือแน่นอนแหละคนข้างนอกเขาไม่เห็นหรอกว่าเราได้รับข้อความอะไรบ้างหรืออยู่ดีๆอยากมีคนเข้ามาด่าเราเขาก็ด่าเพราะเขาแค่ไม่ชอบเราเฉยๆหนูเคยเก็บความเจ็บปวดนั้นแล้วคนพวกนั้นอะรับรู้ด้วยนะว่าหนูอะเป็นพวกแบบเก็บความรู้สึกเขาบอกว่าโอเคเรารู้ว่ายูอะเก็บความรู้สึกเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เจ็บเมื่อได้รับอะไรแบบนี้ค่ะหนูอธิบายเป็นคำพูดไม่ค่อยถูกแต่ว่าเหมือนแบบเขารู้ว่าหนูเป็นคนยังไงเขาเลยใช้ความอ่อนแอเนี้ยมาทำร้ายหนูซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาทำร้ายหนูไม่ได้แล้วเพราะว่าหนูรู้สึกว่าไม่ควรให้ค่ากับคนแบบนี้อาจจะดูแรงนะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่มีคนมารักษาแผลใจเราได้เท่าตัวเราเองเก่งมากไม่เลยพี่เล่าให้ฟังถึงการเจเนเรตฮิวแมนละกันในในการใช้ชีวิตเมื่อโตขึ้นอ่ะเราจะเจอมนุษย์เยอะมากทั้งรักเราทั้งไม่ชอบเราทั้งเกลียดเราหรือว่าทั้งหมั่นไส้เรามันเป็นเรื่องหนึ่งสิ่งที่เราต้องเจอคือปกติอีเวนต์บางทีเราไปทำเขาให้เขารู้สึกไม่ดีสมมุตินะมันคือแอคชั่นและรีแอคชั่นอะแต่พี่เตยเชื่อในกฎหนึ่งใครที่เป็นเพื่อนเราหรือใครที่ energy match กับเราเขาจะอยู่กับเราในเวลานั้นพี่เตยว่าให้เป็นเรื่องของเวลาและพลังงานและความเชื่อในความเป็นมนุษย์ของตัวเองมันบอกดีกว่าว่าวันนี้เราควรฟังอะไรเราควรอยู่กับใครแล้วอีกหนึ่งอย่างที่พี่เจเนเรตมาแล้วรู้สึกว่าช่วยกับตัวเองได้คือบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อพูดจาดีกับเราอ่ะมันคือแค่นั้นแล้วบางทีมันจะได้รับข้อความอะไรก็ไม่รู้ที่เฮ้ยนี่กูสมควรโดนด่าอย่างนี้เลยเหรอวะมันมีนะใช่มันไม่ได้เรามีหน้าที่ก็มากสุดก็บล็อกแล้วก็อิกนอร์แล้วก็ยืนนิ่งๆดูว่าพลังงานเราวันนี้เหมาะกับความรักฉันเหมาะกับความรักฉันเหมาะกับอะไรพูดกับตัวเองมือเป็นไรอ่ะโดนแมวข่วนค่ะเฮ้ยเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยค่ะจริงเหรอใช่ขนลึกขนาดนั้นเลยเหรอขนแบบว่าเขาเจาะค่ะเขาเจาะไปที่มือเราเลยเนี่ย2แผลเนี้ยลึกโหดมากแล้วเย็บป่ะไม่เย็บค่ะโอเคคุณหมอบอกยังไหวอยู่โอเคแต่พอพูดถึงแบบเมื่อกี้ที่พี่เตยเล่าอ่ะพี่เตยเชื่อไหมหนูเคยโดนไล่ไปตายบ้ามากทางที่แบบหนูเพิ่งเข้าวงการมาแล้วแบบโอ้โหพูดกันอย่างนี้เลยดิมันแรงมากแต่หนูได้รับคำสอนหนึ่งก็คือเลียแผลตัวเองให้เป็นเพราะสุดท้ายแล้วคือหนูไม่ได้ทำอะไรผิดยูจะมาไล่เราไปตายไม่ได้หยาบคายมากมันไม่ได้มันคืออย่างนี้เมื่อโตขึ้นอ่ะมันต้องเรียนรู้วิธีการปกป้องจิตวิญญาณตัวเองด้วยนะแล้วเลิกเลยแคร์คนทั้งโลกเลิกอยากเป็นที่รักของทุกคนเป็นไปไม่ได้เป็นที่รักกับคนที่เขาภูมิใจที่จะรักเราดีกว่าใช่ค่ะจริงแล้วมันชื่นใจแล้วมันตรง direction มันถูกทางใช่มันรู้สึกว่าไม่เหนื่อยแล้วมันรู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยเป็นที่ของเราอย่างตัวหนูเองอ่ะหนูมีแฟนคลับก็คือพ
พี่ๆแฟนคลับอ่ะจะเลี้ยงหนูเป็นเหมือนลูกเพราะว่าหนูมีความซนอะไรอย่างงี้อยู่อะค่ะซึ่งทุกครั้งที่หนูได้เจอเขาอ่ะมันรู้สึกแบบคอมฟอร์ตมากๆข้างในใจเหมือนเราได้ไปเติมเขาคือส่วนใหญ่อ่ะแฟนคลับเขาชอบบอกว่ามาเติมศิลปินใช่ไหมจริงๆหนูอ่ะในฐานะศิลปินอ่ะหนูก็ไปเติมแฟนคลับเหมือนกันเพราะหนูรู้สึกว่าเวลาที่ได้เจอเขาอ่ะหนูแฮปปี้มากๆแล้วเขาเหมือนคนที่เปิดไฟนำทางเราอ่ะในวันที่เรามืดโชคดีมากเลยค่ะที่เข้ามาในวงการแล้วมีแฟนคลับที่น่ารักเข้าใจเลยมันอุ่นมันอุ่นมันอุ่นใช่คีปคอนทินิวต่อไปเรื่อยๆพี่กลัวอย่างเดียวแล้วที่พูดเสมอกับมิมอะด้วยอะไรไม่รู้พี่กลัวเราวันหนึ่งจะรู้สึกลืมวันที่เราสู้มันอาจจะมีแรงกระแทกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วแรงกระแทกบางอันมันอาจจะน่ากลัวถึงขั้นทำให้เรากีฟอัพก็ได้อะจำหน้าไว้ห้ามหยุดเพราะเสียงคนอื่นที่ไม่รักเรามันไม่เป็นประโยชน์จริงๆนะให้คำสัญญาเลยค่ะเชื่อในจิตวิญญาณตัวเองเยอะๆนะโอเคถามต่อได้ค่ะถามเรื่องพาร์ทความกลัวบ้างเมื่อกี้ความเศร้าแล้วพี่ตัวอยากเจาะไปในความกลัวคิดว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ตอนช่วงที่เราเป็นนางแบบอะจริงๆเรากลัวอะไรแต่พอเราได้มาเป็น2 พาร์ทนะช่วงนางแบบตอนนั้นก็สมมติว่าอาจจะมีความกลัวบางอย่างในช่วงก่อนที่จะเข้าวงการกับณปัจจุบันที่เข้ามาแล้วได้เป็นนักแสดงแล้วว่าความกลัวมันต่างกันไหมอะหนูว่าต่างนะการที่เราเป็นนางแบบอะหนูอะเป็นคนที่มีงานทุกวันได้ทำงานทุกวันเลยแบบทำงานหนักแต่มันมีความสุขนะเพราะว่ามันเป็นงานที่มันคือแพชชั่นของหนูเลยความกลัวในตอนที่เป็นนางแบบคือด้วยความที่เราเป็นฟรีแลนซ์อะหนูกลัวว่าวันหนึ่งหนูจะไม่มีงานเพราะว่านางแบบอะเกิดใหม่ตลอดเวลามันคือความกลัวแบบกลัวแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นอะคือไม่ได้บอกว่าตัวเองงานเยอะนะคะแต่ว่ามันเหมือนแบบมันไปของมันได้เราไว้ใจมันใช้คำว่าเราเชื่อใจมันเราไว้ใจมันแต่ในฐานะศิลปินอะหนูกลับกลัวว่าว่างแล้วแบบคือด้วยความที่เราพูดกันตรงๆเลยว่าพอเราเป็นศิลปินอะเราต้องมีแฟนคลับหนูกลัวว่าวันหนึ่งแฟนคลับจะหายไปมันเป็นความกลัวที่วันหนึ่งเราอาจจะเคยเห็นหน้าเขาแต่ว่าเราห่างๆไปแล้วไม่มีผลงานออกมาแล้วเราจะไม่ได้เจอเขาอีกหนูคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแอบเศร้าข้างในใจก็เป็นกลัวแบบแฟกต์ใช่ค่ะส่วนใหญ่กลัวแฟกต์ใช่ แล้วในชีวิตดิวกับแฟกต์ต่างๆยังไงอะให้เราไม่กลัวอย่างเงี้ยยกตัวอย่างได้ไหมคะเช่นสมมุติว่าพี่บอกว่าวันนี้พี่กลัวไม่มีงานเลยแล้วพี่ดิวกับความกลัวของพี่ก็คือฉันจะไม่มีวันนั้นเพราะว่าฉันจะทำงานสมมุติอย่างเงี้ยสมมุตินะอย่างหนูอ่ะคือมันเหมือนมันต้องยอมรับความจริงแล้วอ่ะในที่เราเป็นศิลปินอ่ะว่ามันไม่มีเราก็ต้องยอมรับฉะนั้นเราต้องหาเวลาว่างไปทำอะไรสักอย่างให้มีประโยชน์พัฒนาตัวเองไปเล่นสนุกไปผจญภัยให้แบบหัวใจเรามันเป็นสีชมพูอ่ะส่วนการพูดกับตัวเองตอนเช้าอ่ะก็คือใช้ชีวิตให้วันนี้มีความสุขแค่นั้นเลยค่ะได้ผลปาการพูดกับตัวเองตอนเช้าบางวันก็ไม่ได้ผลบางวันก็ได้ผลแล้วแต่ความเครียดในสมองส่วนใหญ่ถ้ามิมเครียดเรื่องไหนเครียดเรื่องงานเป็นหลักค่ะอย่างเดียวเลยงานที่เครียดคือแบบวันนี้ฉันจะเล่นออกมาดีไหมอย่างเงี้ยหรอใช่ความจริงหนูเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะพึ่งในดวงนิดนึงไม่ได้พึ่งมากแต่ว่าอย่างเช่นวันนี้มาคุยกับพี่เตยอ่ะหนูก็จะแบบแอบไปอาจจะไม่ดีกับทุกคนนะแต่ว่าหนูก็จะไปเสิร์ช ChatGPT ว่าสีมงคลวันนี้ชุดอะไรชุดสีอะไรมันได้ผลอยู่แล้วพี่ก็เชื่อเรื่องแบบนี้ได้คนไหนขอฟังหน่อยเขาบอกว่าสีที่ดีที่สุดคือสีขาวแต่ด้วยความที่ทางค่ายเตรียมชุดสีน้ำเงินมาให้หนูก็เลยเสิร์ชไปว่าชุดสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้างสรุปแล้วสงบจริงๆสงบอยู่ปกติเวลาหนูไปทำงานนะพี่เตยี่ถ้าหนูใส่ชุดแบบไม่ตรงสีอ่ะมันจะมีความพะวงแล้วบางทีอ่ะหนูตื่นเต้นมากหนูเป็นคนที่ตื่นเต้นมากหัวใจมันแบบปึกหนูต้องกินยาเลยใช่วิ่งเข้าห้องน้ำแบบ
วิ่งเข้าห้องน้ำตลอดอ่ะ แต่วันนี้น้ำเงินChatGPT บอกว่าได้ เนาะ แล้วสีอะไรอีกที่วันนี้เขาห้ามใส่ ห้ามใส่สีดำกับสีแดงค่ะ พี่ใส่ดำไปเทปเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคะ ก็ชิล ก็ ปังอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เตยเก่งไงล่ะ ใช่ปะ ใช่ เขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตเหนือดวง แต่ว่าก็ถามไว้ก็ดี เพราะว่าพี่ก็เชื่อ เราเป็นคนเชื่อในหมอดูไหมคะ เชื่อมาก พี่ไม่ได้เชื่อในหมอดู พี่เชื่อในพ่อพระพิฆเนศถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับพ่อพี่เชื่อในพ่อ แล้วเชื่อ คือเราเหมือนไหว้จนเรารู้แล้วว่าต้องเชื่อในอะไร หลักๆก็คือพี่เตยไม่ค่อยดูดวงกับคนเยอะ จะดูประมาณ3 คน แล้วก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาประจำตัว เข้าใจใช่ปะ เชื่อเหมือนกัน เชื่อในเทวดาประจำตัวแล้วก็พ่อพิฆเนศแล้วก็เชื่อในปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการลงมือทำมันดูเอาจริงถ้าคุยเรื่องเนี้ยมันยาวนิดนึงคือจะบอกว่ามันดูแบบ มันดูงมงายสรุปมึงเชื่อในอะไรกันแน่แต่การไหว้บูชาพระพิฆเนศทำให้เรากลับมาเชื่อในตัวเอง แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่า การที่เชื่อโดยที่ไม่ทำไม่ได้ผล ใช่ค่ะ ไม่ได้ผลจริงๆนะ ใช่ สมมติถ้าวันนี้พี่บอกว่าเฮ้ยพ่อหนูอยากได้ลูกค้าแล้วถ้าพี่ไม่ลงโพสอ่ะพี่จะได้ไหมพี่ก็ไม่ได้ มันไม่ได้คือเพราะฉะนั้นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะหรือพลังงานอ่ะมันคือการทำให้เรากลับมาเชื่อในตัวเองอย่างเรื่องสีอ่ะรู้ป่ะว่าทำไมเขาห้ามใส่สีนี้ในวันนี้รู้ป่ะ ทำไมเหรอคะ มันคือการปรับพลังงานหยิ่งหยางในร่างกายสมดุลธาตุมันคือศาสตร์คือการคอนโทรลทุกอย่างด้วยพลังงานสี และมันจะปรับธาตุว่าสมมติวันนี้มันจะมีดินน้ำลมไฟคนบางคนธาตุลมเยอะก็ต้องใช้อย่างอื่นเข้ามาคนบางคนธาตุไฟอยากไฟลุกก็ไปอีกสีนึงลองศึกษาเนี้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้สนุกมากมันจะแบบมันสนุกถึงไหนแล้ววะเนี่ยมันไปเรื่องมูหนูจะพูดเล่าเรื่องวนกลับไปพระพิฆเนศก็ได้นะได้ไหมคือตอนที่หนูเล่นไม่ได้อ่ะพี่เตยหนูไปไหว้ท่านพระพิฆเนศที่เป็นองค์ในพิพิธภัณฑ์แล้วขอให้หนูราบรื่นขอให้หนูมีสติขอให้หนูเล่นได้หนูขอในสิ่งที่เป็นไปได้แล้วมันเกิดจากตัวหนูซึ่งสิ่งที่ทำให้หนูเกิดความเชื่อก็คือหนูเชื่อว่าท่านอ่ะจะเป็นกำลังใจให้หนูและหนูก็ทำได้จริงๆหนูรู้สึกแบบหนูนับถือท่านมากๆเพราะว่าท่านน่ะเอ็นดูสายเส้นทางแบบนักแสดงวงการบันเทิงท่านจะเอ็นดูมากใช่ลูกพ่อเยอะมากลูกพ่อเยอะถูกต้องแล้วถ้าสมมติว่าเล่นทุกครั้งตั้งแต่สมมติว่าวันหนึ่งค่ายโทรมาว่ามีบทให้อ่ะเคล็ดลับไปบอกพ่อตั้งแต่ได้บทเลยวางบทหน้าพ่อขอบารมีพ่อช่วยเมตตาให้ข้าพเจ้าเล่นและเข้าใจตัวละครให้คนดูได้รับพลังงานความรักความเมตตาแล้วได้รับพลังของตัวละครที่ข้าพเจ้าเล่นไม่มีทางไม่ปังไม่มีทางนี่เคล็ดลับนางฟ้าเจจะกลับมาดูเทปนี้บ่อยๆเลยค่ะเคล็ดลับนางฟ้าแล้วจากนั้นก็คือเล่นดีขึ้นเลยหลังจากเจอพ่อใช่ไหมใช่ค่ะรู้สึกว่าเรียกว่าได้มีที่พึ่งทางใจแล้วก็เหมือนมีกำลังใจด้วยพี่ถามในโมเมนต์ของความกล้าหาญบ้างเมื่อกี้เราพูดถึงความกลัวความเรามีอะไรบ้างนะเมื่อกี้เราพูดอะไรไปนะความกลัวความเศร้าความกลัวความเศร้าพี่อยากรู้ความกล้าหาญตั้งแต่เรามีอยู่ตรงเนี้ยเราได้โมเมนต์ความกล้าหาญอะไรให้กับตัวเองบ้างอะความกล้าหาญแรกเลยก็คือการที่หนูเข้ามาเล่นเป็นนักแสดงนี่แหละหนูรู้สึกว่ามันท้าทายจริงๆอ่ะย้อนกลับไปกี่ทีมันก็ท้าทายแต่ตอนนี้มันมีความสุขมากๆที่เราสู้กับตัวเองเราสู้กับข้างในตัวเองที่มันคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วเราทำได้อ่ะแล้วก็ความกล้าหาญถัดมาก็คือเหมือนเป็นการที่เราได้คอนเนคกับคนหลายๆประเทศเพราะปกติแล้วหนูเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วหนูก็เหมือนแบบพอเราได้คุยกับคนต่างประเทศเยอะๆเป็นแฟนคลับต่างประเทศที่เขาแบบเข้ามาคุยกับเราอ่ะจากคนที่กลัวในการพูดภาษาอื่นอ่ะมันกลายเป็นคนที่แบบมีความสุขกับการที่ได้เจอเขาแล้วพยายามจะสื่อสารกับเขาแม้ว่าเราอาจจะไม่เก่งก็ตามค่ะแล้วก็หนูมองว่าหนูอ่ะถ้าเอานอกเรื่องที่เราไม่ได้เป็นนักแสดงอ่ะหนูว่าหนูเป็นคนที่กล้าหาญ
อยู่นะแบบว่าหนูเป็นคนที่ใช้ความพยายามในการดำเนินชีวิตค่ะอย่างล่าสุดหนูไปยิงธนูมาหนูก็คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่ยากอะไรหรอกสรุปแล้วความตลกคือหนูขยิบตาได้ข้างเดียวแล้วเราต้องใช้ตาข้างขวาทำให้หนูยิงเบี้ยวหรือว่าล่าสุดหนูไปเล่นโฟเฮาส์มาเป็นเซิร์ฟแบบบนบกซึ่งคลื่นมันแรงมากหนูคิดว่าเอ้ยเราอะเล่นเซิร์ฟทะเลแล้วมันคงไม่เป็นไรหรอกสรุปคือมันยากกว่าที่คิดมากๆเลยอะค่ะแล้วหนูอะก็เอาความกล้าหาญตรงเนี้ยมาใช้กับงานเวลาที่เจออะไรยากๆถาโถมเข้ามาหนูก็แบบเฮ้ยเอาดีมาดิทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเป็นบทเรียนในครั้งหน้าเฮ้ยเป็นคนที่คอนทราสต์อยู่เหมือนกันนะ เป็นคนแบบข้างในอยากได้ความสงบแต่ความสงบฉันน่ะต้องปลดปล่อยพลังพี่รู้แล้วมันคือการปล่อยพลังงานเก่าออกเพื่อรับพลังงานใหม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมิมชอบบอกว่าตัวเองต้องไปปล่อยพลังก่อนต้องแบบไปเล่นแอคทิวิตี้ก่อนนะจริงด้วยมันคือเรื่องนี้แน่เลยอ่ะมันคือแบบเหมือนวีคนี้ฉันสะสมพลังงานประมาณนี้แล้วมันอยู่ในร่างกายแล้วถ้าฉันไปต่อมันแน่นแล้วอ่ะไปเอาออกดีกว่าไปเอาออกแล้วก็จะได้ refreshing มันคือการถ่ายเทพลังงานและ energy ให้เรากลับมาแบบ refresh ก็เลยแบบเป็นคนแปลกที่ make sense เข้าใจปะเข้าใจหนูก็เพิ่งอ่อนเหมือนกันว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดเมื่อไหร่ที่เครียดหนูไปโผล่ทะเลละแล้วหนูกลับมาหายแล้วเป็นอย่างนี้เลยค่ะมันคือแบบไปเติมเอาขยะในใจออกอ่ะใช่แต่ไม่ฉันไม่ได้เติมง่ายๆนะฉันต้องไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยใช่พลังแห่งความเหนื่อยมันทำให้หนูมีความสุขมากเข้าใจมันแบบอะดรีนาลีนเนาะใช่ค่ะเฮ้ยแปลกอ่ะลองไหมคะลองดูพี่ก็ทำอย่างนั้นแต่พี่รู้สึกเหนื่อยขึ้นพี่เหนื่อยขึ้นเหรอคะเหนื่อยขึ้นคือพี่เป็นคนชอบแบบอยู่กับคนพี่จะไม่มีแรงต่อเมื่อพี่อยู่คนเดียวอ่ะเป็น extrovert อ่ะพี่รู้สึกไม่มีแรงถ้าพี่อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะแล้วพี่เตยอ่ะ2 ปีมันเนี้ยฝึกอยู่คนเดียวฝึกจริงจังนะก็เลยทำ exhibition ชื่อ Alone ที่เพิ่งจบไปเพราะว่าเพื่อนหนูก็ไปมาด้วยไปใช่ปะชวนหนูด้วยปังทำไมไม่ไปมันจองบัตรยากวันนั้นมีงานค่ะจองบัตรยากจริงคอนเฟิร์มรอบหน้าหลังไมค์มาได้เลยได้ค่ะยินดีค่ะจะได้จัดไหมเนี่ยได้แหละต้องได้แหละไม่แล้วพี่อ่ะพอจัด Alone ใช่ไหมมันก็ได้รีเฟล็กว่าจริงๆแม่งมนุษย์มีคนที่เขาซัฟเฟอร์กับการอยู่คนเดียวอ่ะอันนี้อาจจะชอบอยู่คนเดียวเพราะเป็น introvert เนาะแต่มนุษย์ extrovert การอยู่คนเดียวมันเป็นสิ่งที่แบบหมดแรงอ่ะจริงเหรอมันหมดแรงอยากเข้าใจอะค่ะเฮ้ยพี่อยากเข้าใจคนอยู่คนเดียวแล้วมีแรงเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงอ่ะการอยู่คนเดียวแล้วคือเหมือนแบบหนูอะหมด energy แบบเรียกว่าไงดีอะเวลาต้องออกนอกบ้านบ่อยๆละกันไม่ได้เกี่ยวกับการเจอคนแค่ออกนอกบ้านหนูก็เหนื่อยแล้วแล้วยิ่งแบบว่าการที่ต้องไปเจอคนเยอะๆแล้วต้องคุยกับคนเยอะๆอะถ้ามันไม่ใช่วันที่เราต้องทำงานหรือเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตอะหนูเหนื่อยแบบกลับมาหมดแรงแบบไม่อยากคุยกับใครแล้วอยากนอนเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งหนูอยากลองพูดตลอดว่าอยากลองสวิตช์ตัวเองให้ไปเป็น extrovert บ้างแต่ไม่สามารถทำได้จริงๆค่ะรู้สึกมันเหนื่อยอ่ะพี่อยู่คนเดียวก็ไม่ได้เหนื่อยมันเหนื่อยเฮ้ยมันคือสวิตช์นี้ถ้าพี่เตยเป็นมิมฉันมีความสุขกับการอยู่คนเดียวทำไงวะอ่านหนังสือฟังเพลงนอนเฉยๆหนูอย่างหนูอ่ะหนูรู้ละการที่หนูอยู่คนเดียวในบ้านได้ตลอดหนูไม่ออกจากบ้านเป็นวีคเลยอะคือหนูเอาของเล่นทุกอย่างที่หนูชอบมาอยู่ในห้องอย่างเช่นหนูชอบฟังเพลงเปิดไวนิลหนูรู้สึกมีความสุขหนูสามารถทำบาร์เล็กๆของหนูก็ได้หนูไม่จำเป็นต้องออกไปเที่ยวกลางคืนหนูก็เปิดเพลงฟังล่าสุดหนูชอบฟังแบบดีเจเพลย์ลิสต์ใน YouTube มากดูดีเจหนูก็ไปเรียนแล้วหนูก็เล่นให้ตัวเองฟังหนูทำอย่างนั้นแล้วหนูก็อยู่ได้อยู่ในบ้านได้สงบสุขคิดถึงแมวก็เดินลงไปหาแมวแล้วก็เล่นกับแมวชีวิตหนูมีความสุขมากเลยค่ะไม่ได้คิดถึงการโดน left out อะไรอย่างงี้ใช่ปะสมมติว่าเราแบบดูสตอรี่เฮ้ยคนนี้ออกแล้วฉันอยู่บ้านทำไมไม่เคยมีเลยค่ะไม่เคยสัมผัสความรู้สึกนั้นเลยมันดีอ่ะพี่เตยเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนะเพราะวันนี้เราฝึกอยู่คนเดียวได้แล้ว ค่ะ แต่ถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบแต่อยู่ได้ อยู่ได้ แล้วก็พยายามอยู่ใน process ที่พยายามชอบมันอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยอยู่คนเดียวเลยในชีวิต แล้วก็จะรู้สึกว่าจะต้องออกอ่ะการอยู่บ้าน1 วันคือการที่รู้สึกผิดกับชีวิตมาก มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าเสียวันเวลาเปล่าประโยชน์หรือเปล่าคะ อาจจะมีสิทธิ์ หนูเคยคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ใช่ปะ หนูรู้สึกว่าก็เก็บ energy ไว้ใช้วันที่ต้องออก ถ้าวันนี้เจ้เป็นเพื่อนพี่เตยเป็นเพื่อนมิม บอกว่ามิมเคยสอนหน่อยดิอยู่คนเดียวเริ่มต้นจากต้องคิดอะไรอ่ะจะพูดว่าอะไร หาความสุขใกล้ตัวที่เราดึงมาใช้ได้ แล้วเราจะอยู่กับมันได้ทั้งวัน โอเค ถ้าความสุขของแปลว่าเราชิปโฟกัสผิด แฟนคลับอย่าเพิ่งด่านะคะว่าเตยยี่เป็นอะไรนักหนาแต่ว่า แต่ว่ามันพอได้คุยกับมีมามันรู้สึกได้มันได้รีเฟรชมันเหมือนคนละขั้วอย่างเงี้ย ค่ะ พี่เป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้มีไม่คนมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วพี่เตยว่ามันน่าจะเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่เป็นมนุษย์แบบพี่ที่วันนี้กลัวการอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะโอเคถ้าวันนี้เราหาสิ่งที่ยูชอบได้แล้ว along the way ไปทั้งวันแล้วถ้า the end of the day รู้สึกว่าฉันใช้ชีวิตเปล่าๆว่าวันเนี้ยมันควรจะคิดอะไรต่อ หนูอยากถามกลับมันเหมือนแบบมันทำให้หนูตั้งคำถามว่า การที่พี่เตยออกไปเจอเพื่อนออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเหนื่อยบ้างไหมแบบสูญเสีย energy ไหมหรือมันคือการชาร์จพลัง มันคือการชาร์จพลังมันคือ จริ แบ ง บ เหรอ แฮปปี้ฟิน ฟินเลยเหรอ รู้สึกว่ามีชีวิต แต่การอยู่บ้านเฉยๆเลยไม่เฉยด้วยนะพี่ทำเยอะมากพี่แบบทั้งเขียนหนังสือ เล่นสกุชชี่ตอนนี้สกุชชี่ อุ๊ย ฉันไม่ได้ เล่ เล่ น น เห ส มื กุ อ ช นกัน ชี่พี่ว่ายพ่อพี่ลงไปซาวน่าพี่ว่ายน้ำนี่คือคนเดียวใน1 วันนะ ค่ะ พี่สั่งแกร็บมากินพี่สั่งของมาใส่บาตรสำหรับวันต่อไป แล้วพี่ก็คุยโทรศัพท์แล้วพี่ก็ดีลงานระหว่างวันแล้วพี่ทำ presentation วันหนึ่ง let's say มากสุดก็คือ5 present ทำคนเดียว มันไม่รู้สึกมันเป็นเพราะอะไร จริงเหรอ มันยังไม่เหนื่อยอ่ะ กิจกรรมเย มัน อะ เยอะมากแต่มันไม่เหนื่อย เพราะอะไรวะ หนูขอพูดว่าหนูนับถือได้ไหม มันแบบมันเราอยากเหนื่อยอ่ะ จริงเหรอหนูฟังแล้วหนูอึ้งตั้งแต่กิจกรรมแบบ พี่ตื่นแต่ตี 5 ครึ่ง จริงเหรอคะ พี่ไปดักรอพระ ล้างคนแบบแล้วหลวงพ่อมาปะเนี่ยวันเนี้ยก็ไปละลานตั้งแต่หน้าถนนน่ะก็เดินถามคนน่ะว่าวันนี้พระมาหรือยังถ้ายังไม่มาก็ขับรถออกไป โอ้ แล้วพี่ก็กลับมา แล้วก็รีดผ้าให้แฟน โอ้ นี่อันนี้ประโยชน์อวด อันนี้ขิง ใช่ประโยคอวดโอเคเอาไม่ขอแบ็คทูเรื่องน้องมิมดีกว่า โอเค ขอแบ็คทูเรื่องน้องมิมดีกว่าไม่เป็นไรอีเรื่อง introvert extrovert พี่เตยว่ามันอยู่กับการเวลาแล้วแหละแล้วการที่พี่เตยแบบสุดท้ายอยู่คนเดียวไม่ได้มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับฐานแฟนพี่ที่เขาก็ซัฟเฟอร์เหมือนกันแต่ส่งท้ายหน่อยในเฉพาะท็อปิกนี้ ได้ค่ะ ให้เชิญชวนคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้ไม่อยู่คนเดียวให้เป็นว่ามันแฮปปี้ยังไงบอกหน่อย โหยากจังเลย ไม่ยากหรอก ยกตัวอย่างได้ไหมคะ เอาเป็นเราเลยเอาเป็นเราสมมติว่าการอยู่คนเดียวมันทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย สำหรับหนูคิดว่าการที่หนูได้ใช้เวลากับตัวเอง เหมือนหนูเปรียบเสมือนการที่หนูพายเซิร์ฟออกไปกลางทะเลอ่ะมันทำให้หนูได้มองเห็นสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ได้เห็นความรู้สึก ได้เห็นจิตใจตัวเองว่าเรากำลังรู้สึกอะไร แล้วก็คิดอะไรอยู่ มันทำให้หนูรู้จักตัวเองมากขึ้น หนูก็คิดว่าใครที่ได้ออกนอกบ้านแล้วใช้ชีวิตแล้วมีความสุขก็ทำแต่สำหรับหนูการได้ชาร์จพลังแล้วก็การได้คุยกับตัวเองเยอะๆได้คุยกับหัวใจตัวเองเยอะๆได้ทำตามสิ่งที่ใจเราอยากทำอ่ะมันคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ แล้วณปัจจุบันถ้าถามว่าใจเราอยากทำอะไรเราจะตอบว่าอะไร ใจหนูอยากทำงานให้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเอาเป็นเรื่องเล่นๆคือ อยากมีบ้านอยู่ทะเลแล้วก็ไปสิงทะเลแล้ว หนูไม่ชอบเมือง หนูอยากไปหาความสงบที่เรามีความสุขที่จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็
อาจจะกลับมาทำงานด้วย อันนี้โอ้ยเหมือนพูดความฝันตัวเองอยู่เลยอะพูดรู้เรื่องไหมอะ รู้เรื่องก็คือ เข้าใจได้ นั่นแหละ ถ้าเราต้องทำงานเราก็ขอให้เรามีเวลาได้พักชาร์จชีวิตตัวเองแค่นั้นก็พอค่ะ โอเคคราวนี้พี่จะถามสเต็ปต่อมานิดนึงสำหรับคนที่พี่แต่ว่ามีมุมมองที่พิเศษสำหรับใครสักคนที่กำลังตามหาความเป็นตัวเองอยู่อะวันนี้ถ้าเป็นมุมมองมิมอะพี่แต่อยากรู้มิมตามหาความเป็นตัวเองจากอะไรแล้วมิมจะแนะนำคนว่าอะไร อืมหนูเคยไปอ่านบทความหนึ่งหนูอาจจะพูดได้ไม่ละเอียดมาก แต่ว่าสุดท้ายมันก็วนกลับไปที่เรื่องเซิร์ฟอยู่ดีค่ะหนูอ่ะชอบเซิร์ฟเฟอร์ mindset คือไม่ว่าเราจะเจอคลื่นลูกไหนอ่ะเราสามารถเลือกได้ว่าคลื่นลูกเนี้ยเหมาะกับเราหรือเป็นอันตรายกับเรา ถ้าเหมาะกับเราเราไปพร้อมมันได้ มันคือสิ่งที่เราไว้ใจแล้วเราเชื่อ แต่ถ้ามันอันตรายอ่ะเราก็ทำได้แค่หลีกมัน ถ้าเราล้มเราก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วไปที่ขึ้นต่อไป แค่นั้นเลยค่ะ ว้าวอ่ะอันนี้โหดมากเฮ้ยอันนี้ดี ขอบคุณค่ะ อันนี้ดีแล้วมีบทความไหนที่เราพอจะจำได้ที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟหรือว่าบทความที่เราแบบอ่านมาแล้วประมาณว่าเล่าให้ฟังบ้าง หนูชอบอันนึงหนูไปเจอมามันเป็นเหมือนเขาแค่พูดว่าแค่เราได้ลองทำอะแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จอะแต่มันคือเราได้บทเรียนจากมันแล้วเหมือนกับที่หนูกำลังเผชิญอยู่ตอนเนี้ยหนูก็ไม่รู้หรอกนะว่าหนูจะเป็นศิลปินได้อีกนานแค่ไหนแต่การที่หนูได้เข้ามาแล้วเนี่ยหนูได้รับอะไรมากมายเลยได้รับบทเรียนได้รับความสุขได้รับแบบความที่เราได้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแม้ว่าหนูไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนูจะเป็นนักแสดงที่ดังมากๆหรือเปล่าแต่วันที่หนูได้อยู่ตรงเนี้ยหนูรู้สึกว่าเราได้ทำมันแล้วแค่นั้นก็พอแล้วสวยงามเฮ้ยพี่เชื่อมากยูจะเป็นมนุษย์ที่สวยงามแล้วก็ไม่ปล่อยให้ใครก็ตามมาทำร้ายหัวใจเราอีกขอบคุณนะคะโอเคนะ thank you มากที่มาวันนี้นะขอบคุณนะคะสำหรับ energy ดีๆไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะเจ็บปะเนี่ยไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเฮ้ยกลัวโดนน้องอ่ะ thank you นะมีขอบคุณนะคะฝากผลงานนิดนึงได้ไหมได้ค่ะทุกคนก็ขอฝากนะคะวันที่12กันยายนนี้มี4 Element Infinite Bond Fan Meeting นะคะทุกคนก็ยังกดบัตรมาหาพวกเราได้นะคะครอบครัววาทินวณิชรอทุกคนอยู่ค่ะน่ารักก่อน thank you นะ thank you นะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน